ตอนว่าไปหาอยู่เซิร์ชอย่างใดดินตอนนี้อยู่ประเทศไทยเนาะอยู่โดยแต่ประเทศไทยโอ้ไปหาอยู่ประเทศไทยคันหาอยู่บ้านเฮาก็ไม่ได้แล้วเนาะบ่ได้เลยแม่นได้เพิ่นว่าไปทำงานอยู่ไทยได้ได้ขอบคุณประเทศไทยแม่นเฮ็ดงานเพื่ออยู่ไทยนะโดยยังบ่รวมทั้งเฮ็ดเหินได้นี่พี่น้องนี่เพื่อดินนี่ตอนนี้นี่มูลค่าเท่าเลยขอถามเลยเด้อ160,000 บาทสบายดีแน่เอาละสบายดีลูกสบายดีแน่ในปลาบุรีสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะที่ต่างประเทศนำอันนี้คือน้าสาวสบายดีแน่น้าสาวบุรีสบายดี มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสัมภาษณ์แล้วก็พามาเบิ่งดินน้าสาวเนาะเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยนี่เพิ่นได้ดินนี่จักตอนเนาะแล้วก็เพิ่นได้ดินตอนนี้นะเพิ่นสิมาเฮ็ดเพิ่นแน่เนาะในดินตอนนี้นะมูลค่าเท่าใดเนาะเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยนี่จักปีเนาะยังได้ดินพี่น้องสิมาสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำกันเนาะลาบุรีนี่มื้อนี้ก็มาซื้อดินเพิ่มบ่เอามีแม่นมานั้นดินเพิ่มบ่ไม่ได้ซื้อแล้วมาแทะดินเพิ่มเนาะแบบว่าเขาเฮ็ดโฮได้เฮ็ดมีชุดเฮ็ดบ่สุดเนาะเฮ็ดมีชุดแดนก็เลยมาที่มาเฮ็ดโฮไม้มาแทะไม้อันนี้แหละพี่น้องนะสาวบุรีเจ้าน่ะเป็นน้องของแม่ค่อยได้เนาะแม่นแม่สาวผู้ไทยน่ะอยู่ไทยพุ่นแม่สาวผู้ไทยน่ะเป็นเอ้ยของน้าสาวบุรีเพิ่นน่ะเป็นน้องแล้วก็พามาเบิ่งดินเพิ่นเนาะนี่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยนี่จักปีอย่างใดนี่เจ๊งาน4-5 ปีแล้ว30 ปีแล้วก็สิได้ดินกันทำงานช่องโพมีได้เนาะคันอยู่บ้านเฮาก็สิคิดว่าสิได้บ่ไม่ได้แล้วอยู่บ้านเฮาได้แต่ซ้ำกินหั่นแล้วทำกินกับทางหญ้าเนาะเพิ่นว่าไปทำงานอยู่ไทยได้ขอบคุณประเทศไทยแม่นเฮ็ดงานเพื่ออยู่ไทยนะเฮ็ดงานเพื่ออยู่ไทยค่ะขายหมูขายหมูออนไลน์ก็ว่าเด้ออนไลน์เป็นดูน้องขายหมูหน้าเพิ่นยังอยู่อันนั้นเนาะยังอยู่ป่าเพิ่นยังไปเลาะเบิ่งดินเขตแดนได้ดีย้อนประเทศไทยเพิ่นว่าคันอยู่บ้านเฮาก็ได้พออยู่พอกินเนาะบ่มีบ่อนหาวันแรกก็พออยู่พอกินเป็นนั่นเลยไปทำงานอยู่ไทยเฒ่าแก่ก็ดีบ่เพิ่นก็เฒ่าแก่ก็ใจดีเนาะอดออมเฮาแล้วอย่าได้เฮาก็อดเอาแบ่งเก็บแบ่งใช้ได้โดยไม่ได้เล่นได้เที่ยวโดยคันไปเล่นไปเที่ยวก็คือว่าแล้วเนาะไปเล่นไม่เก็บเงินกินเหล้าเมายาอย่างเดียวเล่นเที่ยวก็ไม่ได้อันนี้เฮาก็อดออมแบ่งเก็บส่วนหนึ่งแบ่งใช้ส่วนหนึ่งก็พอได้จักน้อยก็มาซื้อดินซื้อดอนไว้เพื่ออนาคตมาอยู่บ้านอยู่เฮือนก็จึงจะได้มีที่ดินทำกินปลูกผักปลูกหญ้าโดยแม่นเพื่ออนาคตเงินก็ไม่รายดอกมันทำพอได้ซื้อแล้วพ่อได้ปลูกพ่อเหมือนกับค่อยเก็บกำไปทีละนิดเนาะเก็บทีละนิดทีละน้อยแล้วก็พอได้เป็นก้อนหนึ่งแล้วก็พอซื้อดินแล้วก็มาซื้อทีละเล็กทีละน้อยไว้โดยยังบ่รวมทั้งเฮ็ดเหินได้นี่พี่น้องนี่เพื่อดินนี่ตอนนี้นี่มูลค่าเท่าเลยขอถามเลยเด้อ160,000 บาท160,000 บาทพี่น้องดินตอนนี้นะ160,000 บาทพี่น้องหา2 คนกับน้าเคยบ่หรือว่าหาผู้เดียวน้าเคยเป็นผู้หาว้าเก่งอะลิพี่น้องน้าเคยเพิ่นเป็นคนหาผู้เดียวพี่น้องเงินภายในจักปีนี่ยังได้นี่4 ปี 5 ปีพู้นแล้วเก็บโหมกว่าสิได้โหมทีละเล็กทีละน้อยว้าตัวพี่น้องน้าเคยเพิ่นเก่งมาทีละเล็กทีละน้อยก็เลยเพื่อสิได้เป็นก้อนก็นี่แหละก็มาได้ดินนี่แหละได้บางเธอก็ได้ครึ่งนึงก็มาเทาะเพิ่นบ่แบบเฮาได้เทาะทีละครึ่งเนาะ3-4 ปีพี่น้องคันอยู่บ้านเฮานี่ไม่ได้เนาะนี่3-4 ปีกับโต
ได้สิ ไปแล้วมาคือ เพื่อพี่หนึ่งเพื่อเอาเพื่อพี่น้องเบิ่งรอบๆดินเพิ่นเนาะลากันล่มตะพึดตะพืออยู่ว่าคุยรวย ไปแล้วน้ำเปิ้ลมาแล้ว คุบหนูเหรอวะหนูคุบวะนะ เดี๋ยวทำเว้ากันได้นี่พี่น้องนี่ ตลกวันนี้นอนนอนละเนาะ ว่าพอได้โฮเนาะ ดกดิน อันนี้ก็แม่นนี่ ตัวนี้นี่ฮะกับบุกเบิกได้เนาะ บุกเบิก แผนนี่สิเฮ็ดเพิ่นแน่นี่แผนการ อนาคตก็ว่าสิเฮ็ด อนาคต ปลูกหลายอย่างอ่ะแล้วพืชผสมมาแล้ว เช็ดโคกน้องนาบ่ เฮ็ดโคกน้องนา โอ้ หลายปีพุ่นแล้วอีก4-5 ปีพุ่นได้ถึงได้หอนก่อนไปหาถึงมาหอนใหม่ก่อนตอนนี้เบิดแล้ว เบิดแล้วก็ไปซอกมาหาได้หยังมาเฮ็ดเนาะ มาหาได้มื้อหน้ามื้อไหนก็มาเฮ็ด อืม ก็ว่าตอนบ้านปลายชีวิตว่าสิมาหาใช้ชีวิตกับธรรมชาติอยู่นี่แล้ว แม่น ก็เลยเตรียมพร้อมไว้ ความคิดที่ดีเลย ได้ทีละอย่าง อยู่บ้านเฮาเนาะมันไปชีวิต ปลูกหญ้าเนี่ยปลูกต้นไม้ต้นยางหนาปลูกผลปลูกกล้วยปลูกอ้อยเนี่ยแล้วพอได้ ปลูก ได้กิน แม่นฟูบ้านอันทางตัวเป็นป้าเนี่ยได้สะสนตัวเป็นป้าเนี่ย อ๋อเก็บไว้แบบนี้แล้วว่าเอาไว้กินเฮ็ดโป้ออนไลน์ โอ้ยเฮ็ดปวกออกหลายๆพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กับสิปล่อยเข้าป่านี่เลี้ยงไก่แบบออร์แกนิก อ๋อ นี่เพิ่นว่าแผนในอนาคตเพิ่นว่าสิตัวป้านี่สิไว้ปล่อยเป็ดปล่อยไก่แล้วก็ไว้กินเฮ็ดปวกเฮ็ดธรรมชาตินะสาวผู้ไทยมาหาเฮ็ดปวกนะหาอยู่นี่แล้วพี่น้อง ในคลิปที่สาวผู้ไทยหาเฮ็ดนะเฮ็ดออกหลายเลยแถวนี้นะเฮ็ดใหญ่เฮ็ดขาวภาษาไทยเพิ่นห้องเฮ็ดโคนเนาะ บ้านเฮาเพิ่นห้องเฮ็ดปวกเฮ็ดตาบป้าโตอีแม่นน้อยๆได้นี่ดินนี่กว้างเท่าเลยเจ๊ดินนี่ เห็นเลยข้างหน้าเลย โดย คูณ100 เมตร เจ้าสิปลดเธอเด้อเพิ่นกำลังแท้อันนะแมทแท้เขตแดนอยู่ ออกทางนี้ อันนี้ดินนี่อยู่บ้านนาใต้เนาะ แม่นดีดงมันน่ะใต้ อยู่ดง โคก ดินดงดินโคกว่าแล้วก็ น้ำท่วมเขานี่ก็เลยชื่อไว้ เอ พอ อ ดินเจ้าอยู่เพิ่นหานะน้ำท่วมก็เลยมาชื่ออยู่พี่เพิ่นน่ะน้ำท่วมก็ได้มีน้ำเอางูเอาหมอมาอยู่นี่ แม่นแล้วก็ลูกหลานก็สิได้มาอันซนอยู่น้ นี่ลูกหลานนั่นแหละมาปลูกอันพักปลูกหญ้า ำ สาวผู้ไทยก็มาปลูกอยู่นี่แล้วตอนยามฝนน่ะเด้พี่น้องต้นมะ นี่น่ะขุดบ่อได้เด้ปีนี้ ปีนี้ก็ขุดบ่อนี่ สิได้มาเฮ็ดเนาะอะละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อเด้อบ่อนี่ก็ขุดบ่แม่นอันน้อยๆได้นี่จ้างรถจกขุดนี่ก็เนาะ กับแปลงดินก็มีก็50,000 ป้าพี่น้อง50,000 รวมทั้ง ตรงทำเบิดน่ะ ทำดุดอันนี้ เป็น200,000ปลายแล้วเนาะเฉพาะในดินนี่ป้าพี่น้องเก่งขนาดเพิ่นว่าได้ดีย้อนอยู่ไทยเพิ่นว่าประเทศไทยอันฮะตัวดุดมือแล้วลูกตัวดุดเด้อล่ะกันเด้น้องเป็นวัดปิดน้องตกน้องเด้อล่ะเด้อนี่คือน้องเพิ่นพี่น้องนี่น้องเพิ่นว่าจำมาโทมาโทยังมีแทนปู้รู้ละความเลิกนี่ว่าธรรมดาเลยพี่น้องนี่แต่หน้าดินลงไปเป็น3-4 เมตรผู้ประจักษ์นี่น้องสะเนาะเพิ่นว่าสิเลี้ยงปลาดินซื้อดินจากพ่อเฒ่าสมนั่นเนาะพ่อเฒ่าเสื้อสีแดงหั่นแล้วก็น้าสาวเพิ่นฮะเธอถ่ายเพิ่นตำเพิ่นว่าแล้วบัดนี้ เหงาเลย
เด้น้ำมาลูกมาถือเกือบลูกขับเจอหลายๆน้าเบาถือเบิ้งที่ดิน 7,000 ตารางเมตรพี่น้องเพิ่นแล้วเพิ่นนั้นว้าวดำอำนาจนักปกครองเพิ่นมาที่ดินพอไปมือไปพี่น้องบัดนี้คือที่สัมภาษณ์เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนั้นได้ดีนั้นอยู่เมืองไทยเพิ่นว่าคุณของเมืองไทยแท้ๆเพิ่นว่าได้ดินตอนนี้น้ากับน้าเคยกับน้าสาวน้าเป็นคนหาคนเดียวพี่น้องประมาณนี้เนาะดินอยู่ดงนาใต้บ้านนาใต้คือจำพรแขวงสะวรรณเขตเด้นะสบายดีนะ สบายดี เด้นะเพิ่นที่ไปทำงานอยู่ไทยนะพี่น้องขอสัมภาษณ์นะเด้อว่าดินตอนนี้นะจักปีนะหาเงินยังได้นี่ประมาณ 4-5 ปีผู้ใด โอ้มันก็ดินก็โดยอย่างอื่นแน่แม่นเนาะไปย้อนว่าไปหาอยู่เซิร์ชอย่างใดดินตอนนี้อยู่ประเทศไทยเนาะอยู่โดยแต่ประเทศไทยโอ้ไปหาอยู่ประเทศไทยคันหาอยู่บ้านเฮาก็ไปได้แล้วเนาะบ่ได้เลยแม่นได้ดีย้อนอยู่ไทยเพิ่นว่าแม่นทำงานยังทำงานขายหมูทอดโอ้ทำงานขายหมูทอดโดยตลาดแถวพระราม5เนาะเจ้าและแพทย์นี่สีเฮ็ดเพื่อแน่นะในอนาคตนี่อันนี้คือปลูกเขื่อนเนาะปลูกเขื่อนน้อยแล้วก็ปลูกต้นกล้วยเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โดยขุดน้องสะแล้วเนาะขุดน้องสะแล้วน้องสะนี่ทอเลิศแหละขุดนี่ทั้งเบิกบานขุดทั้งนี้ 50,000 บาทป้า 50,000 บาทดินแล้วก็ถมดินขุดน้องสะ 50,000 บาทพี่น้องคันอยู่บ้านเฮาจักสิหาจักปีแล้วสิได้นี่แต่ดีย้อนอยู่ไทยเนาะเอาขอบใจนะไปมื้อบัดนี้ขอบเจอหลายๆตามสิสัมภาษณ์เด้อล่ะพี่น้องเอาสาวผู้ใดก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจบคือสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเนาะไปทำงานอยู่เมืองไทยได้ดีย้อนอยู่เมืองไทยย้อนเมืองไทยจึงได้มาจุดนี้เพิ่นว่าขอบเจอหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเจอเพื่อนสาวผู้ไทยเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ